ายดีเบิดทุกคนเนาะวันนี้เรามากินเพอกันมาพี่น้องแสบๆมื้อน้ำตกเพอน้ำตกมาตกหมูผักแล้วพาถุงออกเริ่มเด้อเนาะมีผักเพื่อแห้งเดี๋ยวก๋วยเตี๋ยวห้างเตี๋ยวแห้งผมเบิดอ่ะผมมีแต่กะปิผมมีเมียงแฉบมันมีกะปิแต่ก็คุยพักคุยกะปิกินพี่น้อง